ครับวันนี้เป็นการทดลองความแรงของสัญญาณอินเทอร์เน็ต 3G ผ่านซิมโทรศัพท์ My 3G My by Cat ที่วัดทุเรียนนะครับที่เรากำลังได้เห็นอยู่นี่เป็นการถ่ายทอดของทีวีช่อง3นะครับนี่นะครับช่อง3นะครับสถานที่ที่ทำการทดสอบคือวัดเขาทุเรียนนะครับหรือวัดสีชมพูนะครับนี่วัดสีชมพูนะครับเห็นไหมครับอินเทอร์เน็ตเร็วครับไม่มีสะดุดครับถ่ายทอดมวยนะครับนี่ครับอยู่วัดเขาทุเรียนนะครับท่านไหนจะมาเที่ยววัดเขาทุเรียนสบายใจได้ครับอินเทอร์เน็ตใช้ได้แน่นอนขอบคุณครับ